น้ำท่วมเป็นอันตรายและสามารถพรากชีวิตได้ แต่คุณก็สามารถเตรียมตัวของคุณให้พร้อมได้ ทราบความเสี่ยงของคุณ เช็คกับเทศบาลของคุณ เกี่ยวกับความลึกและความสูงของน้ำท่วมในพื้นที่ของคุณ พูดกับคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นมาแล้วเป็นเวลานาน ตระหนักถึงน้ำเชี่ยวและน้ำขึ้นระหว่างฝนตกหนัก หากคุณมีประกันภัย เช็คว่ามันยังใช้การได้และครอบคลุมความเสี่ยงจากน้ำท่วมของคุณสำหรับความช่วยเหลือฉุกเฉินโทรหา New South Wales SES ที่หมายเลข 132 500 หรือ 000 ในยามฉุกเฉินที่เป็นอันตรายถึงชีวิต หากคุณต้องการความช่วยเหลือในการติดต่อ New South Wales SES ในภาษาของคุณ โทรหาบริการแปลและล่าม ที่หมายเลข 131 450 และพวกเขาจะโทร 132 500 และเป็นล่ามให้คุณได้ พึงระลึกว่าคำแนะนำเหล่านี้จะช่วยให้คุณพร้อม